ครับมาดูข่าวสารกันครับคุณผู้ชมครับเรื่องของสภาพอากาศก็แจ้งเตือนกันนิดนึงช่วงนี้อุณหภูมิทางเหนือเนี่ยจะสูงขึ้นจะมีแค่อีสานกับทางใต้นะครับที่มีฝนตกอยู่ระยะนี้ปรากฏว่าไปอีสานเลยครับสกลนครนะฮะคุณผู้ชมมีภาพถือว่าเป็นนาทีชีวิตเลยเหตุการณ์ของเจ้าหน้าที่อบต.ธาตุในอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครโพสต์คลิปนี่ครับคุณผู้ชมคลิปแรกจะเห็นว่าเป็นพายุฝนฟ้าคะนองถ่ายผ่านกระจกดูเหมือนยังเบาๆอยู่ท้องฟ้าครึ้มมีลมพัดแล้วก็มีพายุฝนเข้ามาเศษฝุ่นเศษใบไม้ปลิวว่อนคลิปนี้ประมาณ35วินาทีนี่ครับที่เห็นและได้ยินเมื่อสักครู่คือหลังคาและฝ้าเพดานพังถล่มลงมานะฮะและได้ยินเสียงกรีดร้องของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์นี่ครับและภาพต่อมาเขาแพลนกล้องไปให้เห็นนะครับในส่วนที่พังคลืนลงมาเป็นพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มของสกลนครนะครับในคลิปที่บอกว่าเป็นนาทีชีวิตเพราะวิ่งหนีตายกันนะฮะแต่ก็เคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับส่วนความเสียหายยังไม่สรุปนะครับเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอวานอนนิวาสเนี่ย100 หลังคาเรือนได้ฮะนอกจากอบต.ธาตุของอำเภอวานอนนิวาสเห็นว่าอบต.อีกแห่งหนึ่งอบต.โนนหอมอำเภอเมืองก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะแต่อันนี้เป็นกระจกแตกเพราะแรงลมแล้วก็ยังมีสนามกีฬาที่อำเภอโคกศรีสุพรรณกำลังกางเต็นท์จัดงานก็ปรากฏว่าแรงลมพัดจนเต็นท์ระเนระนาดอย่างที่คุณผู้ชมเห็น